โอเคเรามาดูกันอีกรอบหนึ่งเย้โอเคเราจะตักออกมาใส่จานแล้วนะอืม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 แม่กินแจ๊บๆเลยอ่ะ หมาย เร็วๆลายซอส แหมครัวอีซี่เนี่ยนะมันก็ต้องอีซี่มากๆอุปกรณ์อะไรก็ไร้ควันสิครับ อ่าฮะน่าจะเวิร์กแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับ Make it easy กับมาอีกแล้วนะฮะวันนี้เรามาแหมครัวอีซี่เนี่ยนะมันก็ต้องอีซี่มากๆอุปกรณ์อะไรก็ไร้ควันสิครับ ปัจจุบันแม้จะค่าไฟจะแพงนะครับแต่ว่านานๆใช้ทีหนึ่งนะเราก็ไม่ได้ใช้แก๊สเป็นแบบแก๊สก็แพงไฟก็แพงก็ต้องเลือกเอาสักอย่างนะฮะคือประเทศเรานี่มันตอนนี้มันแพงไปหมดแล้วครับแถมจะไม่มีบ้านอยู่กันแล้วเนี่ย ไปเรื่องนู้นทำไมเนี่ยมาเรื่องนี้วันนี้มีสุกัญญาไปเจอสิ่งนี้มาซึ่งเขาขายในตลาดแบบเล็กเลหลังนะครับกำลังแบบจะหมดอายุมันใกล้จะหมดอายุเขาติดป้ายไว้เป็นแบบเหลืองๆแสดงว่าซื้อมาปุ๊บต้องรีบทำก็เลยไปได้มามันเป็นมะเขือม่วงนะครับซึ่งมะเขือม่วงนี่มีประโยชน์มากๆสุดๆเลยนะฮะสังเกตได้ว่าเห็นไหมฮะตัวกีบลูกเขานี่เริ่มดำแล้วนั่นแสดงว่าต้องรีบใช้แล้วดังนั้นสุกัญญาก็จะมาทำเมนูที่ง่ายแสนง่ายนะคะ โดยใช้หม้อไร้ควันครับไปดูกันเลยนะง่ายฟุดๆบอกให้โอเคเดี๋ยวเริ่มต้นนี่เราก็จะมาปรุงเจ้าอันนี้คือไก่สับนะครับเราจะปรุงไก่สับกันก่อนนะครับใส่โคลก3 เกลือลงไปเลยโอ้โหใกล้จะหมดแล้วนี่แล้วก็น้ำตาลโรยครับเอาน้ำตาลโรยไปนิดหน่อยนะน้ำมันงาครับน้ำมันงาใส่ลงไปนิดหน่อยครับเพิ่มรสชาติด้วยพริกไทยนะพริกไทยอยู่ไหนพริกไทยของฉันอยู่ไหนใส่เยอะๆเลยพริกไทยขาวนะมือเลย มือเลยง่ายดีโรยเกลือให้เกิดความเค็มเล็กน้อยแล้วเราก็ได้ไก่แล้วนะครับเรียบร้อยนะครับทีนี้เราก็จะมาเตรียมมะเขือนะครับปึ๊บคือเราเอาวางลงไปนี่ไม่ต้องหนามากนะครับจริงๆแล้วก็แบบว่าถ้าเราคิดว่ามะเขือนี่เป็นเนื้อชิ้นเนื้อก้อนหนึ่งก็เหมือนสเต็กเลยนะนี่ฮ่าเก่งว่ะชอบครับทีนี้เราก็จะมาถึงช่วงสำคัญนะครับส่วนผสมสำคัญนะครับเราจะใช้น้ำจิ้มแจ่วนะครับของน้องพรนะครับน้ำจิ้มแจ่วอีสานนี่แหละเพราะว่าของเขาแบบพอดีมากโรยลงไปเลยฮะปึ๊บพยายามเกลี่ยให้เขาไปโดนเนื้อหมูพูดผิดเนื้อไก่สงสัยจะอยากกินหมูแล้วเนี่ยต้องเป็นมื้อต่อไปนะไหมเมนูต่อไปสงสัยต้องจัดหมูแล้วน่ะกินแต่ไก่ทุกอย่างโอเคหลังจากนี้เราก็จะเอาไปใส่หม้ออบไร้ควันกันเลยกินแซ่บทะเลามาเธอลุยกับฉันไปจัดให้มันเข้ารูปทรงของหม้อนะแล้วเราก็เอาน้ำมันลงไปนิดนึงโอเคทำไมต้องเหยาะเพราะว่าถ้าไม่งั้นแล้วเนี่ยมันจะติดครับเริ่มต้นเราจะใช้ไฟ
ถ้า200เนี่ยครับจะไม่เกินนะ จะไม่สุกนะครับ เอารอบแรกเป็น180นะครับแล้วก็รวมวอร์มด้วยนะครับวอร์ม5นาทีเป็น15นาทีเนาะโอเคเรามาดูกันซิว่ามันโอเคแล้วไหมโอ้ไก่สุกแล้วนะครับขออีกรอบหนึ่งนะครับอีกรอบหนึ่งนี่เป็น200นะครับ205นาทีเย้อ่ะฮะมันน่าจะเวิร์กแล้วนะครับอุ้ยนิ่มกำลังดีเลยนะฮะหมายถึงตัวมะเขือนะครับส่วนเนื้อไก่อ่ะมันนิ่มอยู่แล้วมันสุกแล้วจอมครับมาชิมเร็วมันสุดติ่งกระดิ่งน้อง ตัดกล้องก่อน โอเค แม่กินแจ๊บๆเลยอ่ะ หมายมัน เร็วๆลายสอ หอมไหม ต้อมด้วย เดี๋ยวดิหูเดี๋ยวมันก็หล่นหรอกดีละเอ้า ก็มาทางต้มมาต้อมหน่อยอ่ะ พาเรื่องอ่ะ โอเคเมนูที่ดูหรูหราเหมือนสเต็กนะฮะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็บอกเลยว่าอร่อยแบบสเปอร์นะต้องท้าทายแล้วต้องลองนะมีแค่น้ำจิ้มแล้วก็มีโคกแซนด์วิชนะจะทำแบบนี้ได้ครับมะเขือม่วงเดี๋ยวข้อมูลของมะเขือม่วงนี่จะมีให้ดูข้างล่างนะครับที่ใต้คลิปนะครับแล้วก็พร้อมกับลิงก์ที่จะเข้าไปสั่งซื้อสินค้ากันได้บอกเลยว่าเมนูนี้อร่อยจริงๆแล้วก็ง่ายมากๆเลยนะเป็นเมนูที่เหมาะสำหรับมื้อค่ำเพราะมันจะมีโปรตีนแล้วก็ผักเท่านั้นส่วนแป้งก็เอาไว้มื้อเช้านะครับหรือมื้อกลางวันอันนี้ก็เหมาะมากสำหรับพวกเราครับแน่นบอกเลยว่าอร่อยเวอร์ ขอบคุณมากที่ติดตามชมนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาคอมเมนต์เอาฝากเอาไว้บอกเลยว่าชื่นใจมากๆเมื่อได้อ่านครับแล้วก็เดี๋ยวจะทำคลิปต่อไปยังไม่รู้ว่าจะทำอะไรแต่แน่นอนว่าจะต้องมีส่วนผสมของน้องพรซึ่งอร่อยทุกเมนูบอกเลยวันนี้ขอบคุณมากครับพระเจ้าอวยพรครับสวัสดีครับเนี่ยลองดูนะมัน